ในยุครัตนโกสินทร์เนี่ยเขานิยมสร้างเสาเหลี่ยมซึ่งเป็นคล้ายๆกับดีไซน์สมัยใหม่ในยุคนั้นจริงเหรอ เฮ้ยจิตรกรรมฝาผนังที่นี่นะ นี่เก่านี่เก่านะ ภาพปูนเปียก กูไม่ได้เรียนกับมึงละมั้งอย่างเนี้ยทำไมกูไม่รู้ เรียน วะ อันนี้กูก็เรียนกับอาจารย์ดิศักดิ์นะมึงไม่จำ นี่มึงใส่เสื้อลิเวอร์พูลเนี่ย ใช่ซ่อมจิตรกรรมฝาผนังเขาสับเขาเรียกว่าดิ่งลายนะคุณ เฮ้ย นั่งขี้เด็กนั่งขี้ทำไมมึงเห็นอะไรแต่เรื่องแบบนี้ นั่นผมว่าเขาบูรณะเรื่อยๆแหละ เออ อาจจะเป็นวงรอบของมัน นี่ดูดินี่สีปูดออกมาแล้วนะ โป้งชาแนลนี่เราอยู่ที่วัดกัลยาณมิตรนะครับเฮียกึงชวนให้มาดูโบสถ์บทใหญ่ โบสถ์ใหญ่ ซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องน่าสนใจอย่างหนึ่งของวัดกันนะครับ คือเฮียกึงบอกผมว่าให้จำสลับกัน โบสถ์ใหญ่จะหลังเล็ก โบสถ์ โบสถ์เล็กจะหลังใหญ่ เออ นั่นแหละครับนี่ก็คือทุกครั้งเวลาเรามาวัดกันเนี่ยเราก็ไปไหว้แต่หลวงพ่อสัปปะกง บทน้อย โบสถ์น้อยทุกทีเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีโอกาสเราก็มาดูการประเรียนหลวงนี่เขามีป้ายเขียนไว้เลย อ๋อฮะ สันด่อยนะครับ ครับ แล้วก็เฮียกึงบอกว่าจะพาเราชมจิตรกรรมฝาผนัง ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 ด้วยในโบสถ์นี้ใช่ไหม ใช่ครับ โอเคครับ แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ใครครับ คุณโกไงครับ อ๋อครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องควรจะพ เดี๋ยวเขาจะมาเป็นแขกประจำอีกครั้งหนึ่ง ดีมากเลยครับ เพราะฉะนั้นเราให้คุณโกนำดีไหม อืม ว่าอันนี้พระประธานองค์เล็กกว่าเว้ย อืมโบสถ์น้อยก็ นี่ก็ทำวัดในนี้ไง ใช่ นะทำวัดเย็นอ่ะ ใช่ใช่ ใช่ ทำวัดเย็นก็จะทำที่นี่ ตรงนี้เหมือนจะสร้างก่อนนะ ดูแบบทรงโบราณกว่า นั่นน่ะสิ เขาบอกว่าให้ดูที่เสาเขาบอกว่าเสาภายในโบสถ์เนี่ยมันจะเป็นตัวบอกว่าสร้างในยุคสมัยของกรุงรัตนโกสินทร์หรือกรุงศรีอยุธยาเนี่ย มันดูตรงไหนครับ ก็ดูความเป็นเหลี่ยมนะ เฮ้ย คือในยุครัตนโกสินทร์เนี่ยเขานิยมสร้างเสาเหลี่ยมซึ่งเป็นคล้ายๆกับดีไซน์สมัยใหม่ในยุคนั้น จริงเหรอ เหลี่ยมยังไงวะผมก็เห็นส่วนใหญ่โบสถ์ก็เป็นเสาเหลี่ยมทั้งนั้ ถ้าน คุณไปดูบางวัดจะเป็นเสากลม เฮ้ยเหรอ อ่า คุณนี่เก่าจริงๆ แล้วคุณลองเทียบดูถึงสถาปัตยกรรม คือพอเป็นเหลี่ยมนี่หมายความว่าไงนะหมายถึง คือว่ายุครัตนโกสินทร์เขานิยมสร้างเสาในพันโบกเนี่ยเป็นเหลี่ยมครับ มี8 เสาเลยนะ อ่า อืม ตัวเลขที่ผมไม่รู้ว่าทำไมต้องจำนวน เพราะคง เดี๋ยวคุณไป ม่อา ดูที่วัดประยูนก็ได้ก็เหลี่ยมเหมือนกัน ข้างหนึ่งคงไม่ใช่ 3 ข้างหนึ่งไม่ใช่4หรอก ก็ต้อง 4 เท่าดิ อาจจะสี่แล้วก็แบบว่าตีเป็นแปดเอง ง่ายๆเลยเพื่อความสมดุล เมื่อหนักข้าง มันจะหมายความแบบพวกมรรคแปดอะไรแบบนี้เปล่าวะ โอ้ใช่ใช่ เฮ้ยจิตรกรรมฝาผนังที่นี่นะ นี่เก่านะถูกกล่อนไปตามกาลเวลา ว่า จริง นี่คือ นี่งานครูทองอยู่หรือเปล่า เฮ้ย คุณถึงขั้นรู้จักคนวาดเลยเหรอ ดูดิ นี่ ผมดูละครนี่ คุณดูดิ นี่เก่าไหมอะ อืม เมื่อก่อนเนี่ย ออกแบบให้มีรูปลั๊กไฟอย่างนี้ด้วยนะ เฮ้ย อันนี้เขาเจาะเพิ่ม คุณจะมาบูลลี่คุณรู้ งาน ไหม เนียนมากอันนั้นน่าจะทำเป็นปลั๊กไฟ พวก นิดหินอ่อน เขาเรียก ข้างในนะ จิตรกรรมโบราณอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนเนี่ยผมที่เราเคยเรียนจิตรกรรมมาคุณจำได้ไหม ที่ จำไม่ได้ครับผมคุณเหลามาครับ ภาพเขียนโบราณเนี่ยสมัยก่อน เขาต้องวาดพร้อมกับฉาบปูนไปด้วยนะคือหมายถึงว่า เขียนไปแล้วปูนยังไม่แห้งมัน ถูก ทำได้เหรอ โตฉาบปูนไปแล้วก็เขียน เพราะ
เพราะว่าถ้าสมมติปูนมันแห้งแล้วสมัยก่อนคุณภาพของสีมันไม่ดี มันจะไม่ติด ก็เหรอ เขาเรียกภาว า พ ดตอนหมาดๆเนี่ยนะ ถูกเขาเรียกภาพเฟรสโก โอ้โห คือภาพปูนเปียก กูไม่ได้เรียนกับมึงละมั้งอย่างเนี้ยทำไมกูไม่รู้ เรียน วะ อันนี้กูเรียนกับอาจารย์ดิศักดิ์แต่มึงไม่จำมึงไม่จำนี่นะ นี่ ค มั รั น บ ที่มันลึกนะ นี่แหละเขาเรียก ที่จริง ภาพเฟรสโก แต่อันเนี้ยคุณดูความฝีมือเหมือนคนละคนกันถูกไหม อาจจะใช้ช่างอะไร เมื่อกี้ผมชื่อครูทองอยู่ใช่ไหม เฮ้ย และจะมีครูคนหนึ่งก็เรียกว่าครูคงแปะ เฮ้ย ชื่อในยุครัชกาลที่3นะผมดูละครมาเต๋าสมชายเล่นเป็นครูคงแปะคือเขา เขา บอก สร้าง ว่า จากประวัติศาสตร์จริงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เวลาสร้างวัดเวลาเขียนภาพกิจกรรมเนี่ยยุคสมัยนั้นเขานิยมประชันกัน คือศิลปินผมรู้ ศิลปินเขาจะประชันกัน เหมือนที่เราดูที่เขาตีระนาดประชันกัน คุณพระประชัน อ่าฮะแต่อันนี้ก็คือเหมือนกัน ใช่ คือเหมือนแข่งกันว่า ที่เราค่านิยมเราคิดว่ายุคนั้นนี่เขาแบบว่า การบูรณะวัดนี่มันเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ คือแข่งกันแต่ก็ยังเป็นมิตรกันอยู่อ่ะ อ๋อ นึกออกไหมหมายว่าคุณเก่งภาพเขียนลายเส้นแนวนี้ใช่ไหมคุณวาดแนวนี้ไปเลย ก็คือแนวแบบว่าเรียนมา เขาเหมือน แต่แนวนั้นคือแนวแบบคนรุ่นใหม่ มีใส่เปอร์สเปกทีฟก็ไปด้วย ไม่ยึดโยงถึงทฤษฎีอะไรมากมาย กับอีกอย่างหนึ่งของจิตรกรรมฝาผนังนี่กูรู้มา อืม สมัยก่อนเนี่ยมันจะไม่มีเปอร์สเปกทีฟอยู่ในจิตรกรรมฝาผนัง อันนี้ไม่เรียกว่า perspective คุณดูหลักการเปอร์สเปกทีฟคือเป็นมุมมองตามตาเห็นนั้นถ้าเป็นหลักการเปอร์สเปกทีฟจริงๆ คือวัตถุที่อยู่ไกลมันจะเล็กลง แต่นี้คุณดูว่าเขาใช้วิธีเล่าระยะด้วยความสูงขึ้นไปเรื่อย อ๋อเหรอ ๆ แต่ละตัวมันเท่ากันหมดเลยนะ อย่างนั้นวิธีดูที่ถูกต้องอ่ะพี่ป้อง คืออันเนี้ยเป็นแบบ สมมติว่าเวลาเริ่ม จง ดูอ่ะเราต้องเริ่มดูจากข้างล่างเราได้ขึ้นมาข้างบนเหรอสมมติว่ามันจะเล่าเรื่องหนึ่ง ไม่หมายถึงระยะ อ๋อ คือสมัยก่อนระยะมันไม่ได้แบบเป็นเปอร์สเปกทีฟถ้าคุณเรียนเขียนแบบนะ เส้นเปอร์สเปกทีฟมันจะวิ่งเข้าสู่จุดรวม จุด สา สู ย ง ตาแต่อันเนี้ยทั้งหมดที่มันเป็นอะไรก็ตามที่อย่างเช่นอย่างเงี้ยมันจะไม่เป็นเส้นเปอร์สเปกทีฟแต่เขาเรียกภาพคิวบิก คิวบิก ผมอะเข้าใจว่าภาพมันเป็นภาพเก่าโบราณ แต่ผมนึกไม่ถึงว่าจะมีสปอนเซอร์ด้วยนะครับ เอ้ยตรงไหนครับ คุณดู ตรงไหนครับสปอนเซอร์อ๋อคุณเข้าใจไหมนี่คือเขาเรียกว่าลูกขบขันของศิลปินคุณ นี่มันใส่เสื้อลิเวอร์พูลเนี่ย ใช่ เนี่ยเฮ้ยคุณตาดีมากเลย พี่โกเขาเรียกเหมือนเป็นการซ่อนมุกอะซ่อนมุก มีทุกวัดมีแทบทุกที่ ถ้าคุณแบบว่าเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรวะที่มันเป็นตัวที่แบบว่าถ้ามึงหาเจอมันเป็นตัวพิเศษอะ โจ๊กเกอร์ อะไรอย่างนั้นอันเนี้ยคือศิลปินเดาว่าเป็น แอบ ที่ ซ่อน ที่มา แจ็คไว้ แซมภาพ เขาอาจจะเป็นแฟ เออน คุณล ลิ อง เวอร์ ดู พูล ภาพอื่นแต่กูว่าใช่ มึงรีบหนีมาภาพนี้เลย คือตอนนั้นช้ำใจอยู่หรือว่ากำลังดีใจก็ไม่รู้ เออ ก็คงไม่แพ้เขาคงไม่ได้ชนะในยุคนั้นมั้งยุคนั้นยังเป็นตัวแพ้อยู่ ตัวอ่อน ใช่สมัยนั้นน่าจะยังไม่ได้แชมป์หรือเพิ่งได้แชมป์วะแล้วก็เลยแบบ นี่ไงกูมากำลังซ่อมอยู่จริงในที่สุดกูก็ได้แชมป์แล้ว ใส่เข้าไปซะ ซ่อมนี่สักซ่อมจิตรกรรมฝาผนังเขาสักเขาเรียกว่าดิ่งลายนะคุณ เฮ้ย การดิ่งลาย จริงเหรอนี่เรื่องจริงเหรอ จริงครับ อันนี้ผมฟังจากผู้รู้ที่เรียนด้านนี้มาโดยตรงแล้วมีอาชีพด้านนี้เขาเคยเล่าให้ฟัง มันจะมีการคอนฟ lict กันระหว่าง คนที่มาซ่อมงานนะจะถูกดูถูกว่าเฮ้ยคุณไม่ได้เป็นคนคุณไม่ได้มีฝีมือคุณเป็นแค่ช่างซ่อมกับ
การดิ่งลายเนี่ยทำเพื่อให้รู้ว่ากูมาซ่อมตรงส่วนนี้นะฝีมือกู อ๋อ มันมีความแตกต่างกันมันมีรายละเอียดนะคุณเฮ้ยคุณนี่ ไม่น่าเชื่อ แล้วผมรู้ผมก็ยังทึ่งเลยอ่ะโอ้เพราะผมก็สงสัยว่าไอ้งานแบบนี้บางทำไมมันยังดูสดทั้งอยู่ในรัชกาลที่3เป็นร้อย เพราะ ๆ มั ปี นซ่อมกัน แล้ว เป็นระยะระยะ มันจะมีการซ่อมยังต้องแบ่งกันอีกว่าซ่อมให้รู้ว่าซ่อมกับซ่อมแล้วไม่ให้รู้ว่าซ่อม โอ้โห ซ่อม นี่ ให้รู้ว่า ผม ซ่อมเขาเรียกว่าดิ่งลาย แต่ซ่อมเพื่อไม่ให้รู้ว่าซ่อมเนี่ยเขาเรียกว่าปิดทองหลักกราบ เลยคุณลองยกตัวอย่างให้หน่อยสิว่าอันไหนเป็นการดิ่งลายในการซ่อ ผมไม่รู้ อ่ะอย่างเช่นเด็กคนเนี้ย อืม คุณว่า นั่งขี้เด็กนั่งขี้ทำไมมึงเห็นอะไรแต่เรื่องแบบนี้ นั่นสายตาคุณนี่ สายตาแม่งสอดสายจับผิด เฮ้ย ตลอด หรือว่าจริงๆ อย่างที่มึงบอกว่าเขามาใส่พวกนี้ไว้เพื่อจะได้เห็นว่าฝีมือกู ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นไอ้ลิเวอร์พูลนั่นก็อาจจะเป็นแบบ ใช่ไหม นั้น เพื่อบอกว่าแบบ เพื่อบอก นี่ ว่า ไงลายมือกู เขาก็ดีใจอ่ะ กู เขาได้ กำแพงชิ้นนี้นะ อืม ที่มันยังสมบูรณ์อย่างนี้เพราะฝีมือกูอะไรอย่างเงี้ย นี่ไง อย่างนั้นก็เป็นความภูมิใจว่า ผมมาทำงานตรงนี้นะ โอ้ย เนี่ยอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่ได้การบูรณะหรือเปล่าวะมันแบบว่ายังดูแบบนะ ใช่ ผมว่าเขาบูรณะเรื่อยๆแหละ อาจจะเป็นวงรอบของมัน นี่ดูดินี่สีปูดออกมาแล้วนะเห็นไหมแตกนะ มันโตผนังนี่ใช่เหรอ ก็คือผิวมันไง ผิวสีมันแตกออกมาแล้วเห็นไหมอย่างที่บอก ทรงนี้คือวัดจีนไหม ใช่เราสังเกตจากหลังคา เหมือนสันเจ้าลักษณะสันเจ้า มันคือแบบเป็นสันเจ้าจีน แล้วก็เป็นวัฒนธรรมไทย อยู่แล้วเขากำลังเล่าเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยเพื่อต้องดูแบบเร็วๆแล้วลองแบบว่าอธิบายด้วยหัวของคนเรียนศิลปะมาหน่อยดิ ไม่รู้เลยครับแต่ส่วนใหญ่พวกจิตรกรรมฝาผนังเขาก็เล่าเรื่องราว2 อย่าง อย่างหนึ่งก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับพุทธประวัติพุทธชาดกอะไรทั้งห หรื ลา อย สถานการณ์ณเวลา อะไร นั้น กับอย่างที่2คือก็เป็นการสะท้อนสังคมประเพณีวัฒนธรรมของในขณะนั้น อืม นั่นแหละครับ ส่วนใหญ่ก็จะเล่าประมาณ อืม นั่นแหละครับ เนี่ยบทนี้ไม่ได้เปิดบ่อยๆนะพี่โป้ง สวยงามมากครับ เหรอ ไม่ได้เปิดให้คนเข้าชมบ่อยๆยกเว้นพระเขามาทำวัดตอนเย็น จำว่าไม่น่าเชื่อว่าเฮียเกิงคุณช่างมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมพอรู้บ้างนะรู้ก็แบบนิดๆหน่อยๆกระปิดกระปอย โอ้โห พอที่จะมาทักทายกันได้ สุดตริงครับ นี่แหละครับนี่คือเป็นโบสถ์ใช่ไหมอันนี้โบสถ์แน่นอน เพราะว่า ใช่ มีจุดที่พระจะมาทำวัดเย็นแล้วก็ประกอบศาสนกิจนะครับซึ่งอันนี้เราเหลากันแต่เรื่องของจิตรกรรมฝาผนังล้วนๆเลย ใช่ครับ เพราะ ยัง ฉะ ไม่ นั้น ยังไม่พูดถึงแบบพวกลวดลายต่างๆ บนเพดาน ใช่ หรือตรงหน้าบันอะไรอย่างงี้ ใช่ ก็มีลูกเล่นนะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะของวัดสมัยยุครัชกาลที่ 3 ที่มันผสมผสานระหว่างไทยกับจีนเนี่ย อืม ลักษณะการประดับตกแต่งมันจะมีเรื่องของกระเบื้อง อืม เข้ามาประกอบนี่ อืม เช่นคุณเห็นนะ เป็นลวดลายที่ ใช่ใช่ซึ่งเดี๋ยวเราพอหาข้อมูลได้เราพอมีความรู้บางเรื่องเราจะเล่าให้ฟัง อย่างเนี้ยก็ของจีนนะพวกหยกเนี่ยต้นไม้หยกเนี่ย นี่คือต้นหยกเหรอ นี่หยกนะทำจากหยกนะคุณ เฮ้ยเหรอ อ่า สุดโก้ยค ส รับ มัยเด็กๆที่บ้านเตี่ยผมก็ชอบซื้อมาตั้งโชว์นี่มันเสริมราศีมันดูแล้วเป็นผู้มีอันจะกินมีฐานะอย่างเงี้ยต้นไม้หยก เกี่ยวกับเรื่องจิตรกรรมฝาผนังเราจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป ครับ ถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่เข้ามาชมนะครับ